สิ่งที่เราอัปเดตเพิ่มขึ้นมาคือเราเพิ่มสวิตช์ชุดนี้ขึ้นมานะครับ3ตัวนะครับเป็นสวิตช์แบบพุทบัตตอนนะครับผมคือกดติดปล่อยดับนะครับลองกดคันเร่งดูก็มีค่าเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือหน้าที่3นะครับตอนนี้เชื่อมต่อเข้ากับจุดต่อสวัสดีครับ EP นี้เราจะทำเครื่องอ่านค่า ODB2 กันนะครับโดยการนำเอาชิป CPU STM32F103 นะครับมาต่อร่วมกับจอ LCD TFT นะครับจะเป็นยังไงรับชมกันได้ครับโดยเราจะเตรียมอุปกรณ์ต่างๆดังนี้ STM32F103 จอ TFT LCD 320x240 บอร์ด ELM327 บอร์ด Voltage Regulator บอร์ดสวิตช์พุทบัตตอนสำหรับบอร์ด STM32F103 บอร์ดนี้นะครับสเปคคร่าวๆนะครับก็เป็น CPU แบบ32 บิตนะครับมีแฟลชเมมโมรีอยู่ที่ประมาณ128 กิโลไบต์นะครับรันที่ความถี่72 เมกะเฮิรตซ์มีแรมอยู่20 กิโลไบต์นะครับแล้วก็มี ADC Timer และ I/O ในการสั่งงานทั่วไปนะครับสำหรับโปรโตคอล ODB2 นะครับย่อมาจาก On-board Diagnostic นะครับคือมาตรฐานหรือวิธีการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางดิจิตอลนะครับระหว่างระบบคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งบนรถยนต์กับเครื่องสแกนข้อมูลเพื่อบอกสาเหตุถึงความผิดพลาดในการทำงานทั้งในส่วนของซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์เพื่อความสะดวกในการตรวจเช็คซ่อมหรือเพื่อแจ้งเตือนคนขับในขณะขับขี่สำหรับบอร์ด ELM327 เป็นโปรแกรมไมโครคอนโทรลเลอร์ผลิตโดย ELM ใช้สำหรับการแปลชุดคำสั่ง ODB2 ให้เป็นโปรโตคอลคำสั่งในรูปแบบของ AT Command ซึ่งเป็นชุดคำสั่งมาตรฐานที่สามารถใช้ติดต่อสื่อสารกับอุปกรณ์สื่อสารต่างๆได้หลักการทำงาน CPU STM32F103 จะติดต่อสื่อสารกับจอ TFT LCD เพื่อทำการแสดงผลข้อมูลพารามิเตอร์หมวดหมู่การทำงานจากนั้น CPU STM32F103 จะทำการคอยรับคำสั่งจากสวิตช์พุทบัตตอนในการเปลี่ยนโหมดการทำงานหรือรายละเอียดอื่นๆตัว CPU STM32F103 จะทำการสื่อสารกับบอร์ด ELM327 ผ่านทาง AT Command ในการปรับเปลี่ยนการทำงานและรายการอื่นๆตัวบอร์ด ELM327 จะทำการสื่อสารกับ ECU ของรถยนต์รถจักรยานยนต์หรือชุดซิมูเลเตอร์ในโปรโตคอล CAN bus หรือโปรโตคอลอื่นตามที่ ECU ของรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์นั้นๆทำงานเมื่อ ELM327 ได้รับข้อมูลต่างๆแล้วก็จะส่งข้อมูลกลับไปยัง STM32F103 ในรูปแบบของ AT Command ตัว CPU เองก็จะทำการแสดงผลพารามิเตอร์ต่างๆรวมถึงโหมดการทำงานอื่นๆขึ้นบนจอ TFT LCD การทำงานจะวนอยู่เป็นแบบนี้นะครับทั้งในส่วนของการแสดงผลข้อมูลแบบเรียลไทม์ซึ่งแสดงค่าพารามิเตอร์ต่างๆของ ECU รถยนต์หรือรถจักรยานยนต์และการทำงานในส่วนของการอ่านค่ารหัสผิดปกติและการลบค่ารหัสผิดปกติตัวนี้เป็นบอร์ด CPU STM32F103RB นะครับตัวนี้ผมต่อสายดีบักไว้แล้วนะครับสำหรับใช้ในการโปรแกรมแล้วก็ดีบักข้อมูลนะครับแล้วก็มีจอ LCD นะครับ TFT ขนาด 320x240 นะครับเป็นจอสีนะครับเดี๋ยวเราจะนำเอาบอร์ด CPU นะครับมาต่อร่วมกับจอ LCD ชุดนี้ก่อนนะครับลองกันเลยครับตัวบอร์ดชุดนี้ไม่มี IC คุมทัชสกรีนนะครับตอนนี้เราก็ทำการยึดบอร์ด CPU STM32F103 เข้าด้านหลังจอแล้วนะครับตัวนี้คือบอร์ด CPU STM32 นะครับอันนี้ก็คือชุดจอนะครับก็เดี๋ยวเราทำการเชื่อมสายระหว่างตัวจอกับบอร์ด CPU นะครับเชื่อมถึงกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ
อนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อสายไฟระหว่างบอร์ด LCD นะครับมายัง CPU STM32 F103 แล้วนะครับก็เป็นตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเชื่อมต่อพอร์ตสื่อสารนะครับเป็น UART Communication นะครับไปยังชุด ELM327 นะครับตัวนี้คือบอร์ด ELM327 นะครับเป็นบอร์ดเก่านะครับเดี๋ยวเราจะนำเอาบอร์ดชุดนี้นะครับมาสื่อสารกับ CPU STM32 F103 นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับตอนนี้เราก็แกะตัวสื่อสาร USB ออกไปแล้วนะครับก็เหลือแต่บอร์ดเปล่านะครับเดี๋ยวเราเชื่อมต่อเข้ากับบอร์ด CPU เลยครับตอนนี้เราก็ทำบอร์ด ELM327 บอร์ดล่างเสร็จแล้วนะครับเพิ่มเติมก็คือเราใส่ชุดวงจร Regulate เข้าไปนะครับเพื่อทำการต่อ Regulate ไฟเพื่อป้อนให้กับบอร์ดชุดนี้นะครับทำงานนะครับแล้วก็เราก็ต่อสายสัญญาณนะครับเป็น Data เพื่อไปคุยกับ STM32F103 นะครับบอร์ดที่ประกบกับจอ LCD นะครับเดี๋ยวบอร์ดชุดนี้เราก็ประกอบคืนนะครับตอนนี้เราก็ประกอบบอร์ดทดสอบเบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราก็ทำการยึดจอ LCD นะครับเข้ากับบอร์ด CPU STM32 F103 เสร็จแล้วนะครับมีการเชื่อมต่อสายระหว่างตัวบอร์ดแล้วก็ตัวจอนะครับแล้วก็มีการเชื่อมต่อสายเข้ากับชุด ELM327 นะครับนี่นะครับเป็นชุดสายในส่วนนี้ในการทดสอบเบื้องต้นเราก็จะทดสอบกับตัว OBD2 Simulator นะครับเป็นบอร์ดสำหรับทดสอบการทำงานของชุด ODB2 ที่เราทำนะครับว่าสามารถเชื่อมต่อแล้วก็สื่อสารกันได้ไหมนะครับก็มันก็จะเป็นปลั๊กเชื่อมต่อเหมือนในรถยนต์เลยนะครับลองทดลองจ่ายไฟดูนะครับก็ตอนนี้ไฟที่จอก็ติดแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำการเขียนโปรแกรมทดสอบจอก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทดสอบการสื่อสารระหว่างตัว CPU STM32 F103 นะครับกับตัว ELM327 นะครับเดี๋ยวเราลองทั้ง2แบบเลยครับเดี๋ยวเราลองเขียนโปรแกรมให้จอแสดงผลนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับทั้งตัวจอเลยนะครับว่าจะทำงานได้ไหมนะครับตอนนี้ก็แสดงผลเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับเดี๋ยวลองเป็นน้ำเงินกับแดงคนละครึ่งดูนะครับว่าทำงานถูกไหมนะครับเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนสีไปนิดหนึ่งครับก็แสดงผลถูกต้องนะครับมีการแสดงสีตามที่ต้องการนะครับแสดงว่าในส่วนนี้ตัวบอร์ด CPU กับจอ LCD สื่อสารกันได้ปกตินะครับในภาพที่เราเห็นอาจจะไม่มีการรีเฟรชหน้าจอที่เร็วมากนักนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยให้ CPU ทำการเขียนเป็น DMA นะครับถ้าหากเขียนเป็นระบบ DMA ก็อาจจะเร็วกว่านี้นะครับแต่นี่เป็นโปรแกรมทดสอบง่ายๆนะครับก็ไม่ได้เน้นการรีเฟรชหน้าจอที่เร็วมากนะครับก็ข้ามในส่วนนี้ไปก่อนนะครับในตอนนี้บอร์ดต้นแบบเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่เราอัปเดตเพิ่มขึ้นมาคือเราเพิ่มสวิตช์ชุดนี้ขึ้นมานะครับ3ตัวนะครับเป็นสวิตช์แบบพุทบัตตอนนะครับผมคือกดติดปล่อยดับนะครับ
สาเหตุที่เราใช้สวิตช์สั่งงานในโปรเจกต์นี้แทนการใช้เมนูที่เป็น Touch Screen นะครับเนื่องจากว่าตัว IC คุม Touch Screen ที่ติดอยู่กับตัวบอร์ดตัวนี้นะครับเราไม่ได้เชื่อมต่อไว้นะครับบอร์ดที่ได้มาก็ไม่มีตัว IC ตัวนี้นะครับเราก็เลยใช้สวิตช์ธรรมดาแทนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะลองทดสอบการคุยกับ EOM 327นะครับแล้วก็ลองเช็คดูนะครับว่าเขาสามารถสื่อสารกันได้ไหมนะครับเดี๋ยวลองดูกันครับตอนนี้เราทดลองทำการเขียนโปรแกรมเพื่อทำการติดต่อสื่อสารกับบอร์ด EOM 327นะครับโดยการส่งชุดคำสั่ง AT command ไปยัง EOM 327นะครับจากนั้นก็ทำการรับข้อมูลนะครับเพื่อทำการตรวจเช็คการสื่อสารนะครับจากที่เช็คจากหน้าโปรแกรม Debugger นะครับก็จะเห็นนะครับว่าเราสามารถทำการสื่อสารกับ EOM 327ได้แล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการทดสอบกับเครื่องอ่านค่า OBD2 เครื่องนี้นะครับตัวเครื่องเขาก็จะมีปุ่มสำหรับทำการหมุนปรับค่าได้นะครับเป็นวอลลุ่มนะครับปรับค่าพารามิเตอร์แบบเรียลไทม์ได้นะครับซึ่งก็จะมีอยู่ประมาณ6ค่านะครับค่าหลักๆก็อย่างเช่นรอบเครื่องยนต์อุณหภูมิเครื่องยนต์ตำแหน่งของลิ้นเร่งนะครับก็คือการเหยียบคันเร่งความเร็วรถอย่างนี้นะครับหน้าจอตรงกลางก็จะเป็นจอสีนะครับเป็น TFT คอยแสดงการทำงานต่างๆของตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีปุ่มในการสร้างรหัสผิดปกตินะครับก็คือ Error Code นะครับแล้วก็จะมีปุ่มในการสั่งงานอื่นๆรวมถึงการปรับเปลี่ยนโปรโตคอลที่เครื่องนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับในโปรโตคอลหลักๆของ OBD2 นะครับก็เดี๋ยวเรามาทดลองกันดูนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับนี่นะครับเขาก็จะโชว์รายละเอียดต่างๆขึ้นมานะครับด้านบนก็จะเป็นโปรโตคอลที่เราสร้างขึ้นจากตัวเครื่องนี้นะครับเป็นตัวจำลองโปรโตคอลตัวนี้ขึ้นมานะครับซึ่งโปรโตคอลตัวนี้เราก็เปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็เป็นพารามิเตอร์อื่นนะครับเช่นความเร็วรถนี่เขาสามารถเปลี่ยนได้นะครับช่องนี้รอบเครื่องยนต์ช่องนี้นะครับก็สามารถปรับค่าได้เดี๋ยวเราลองทดลองกันครับก็ทำการต่อตัวบอร์ดนี่นะครับเชื่อมต่อไปแล้วไฟสถานะติดแล้วนะครับที่หน้าจอตัวเครื่องนะครับก็แสดงภาพขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เราทำการแบ่งหมวดหมู่ของภาพที่หน้าจอเป็น3กลุ่มหลักๆนะครับก็คือกลุ่มของ Live Data ก็คือข้อมูลเรียลไทม์นะครับ Error Code หรือรหัสผิดปกติแล้วก็การเคลียร์โค้ดนะครับก็คือการลบรหัสที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเราจะกดปุ่มเพื่อทำการปรับเปลี่ยนโหมดพวกนี้ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเชื่อมต่อที่ข้อมูลเรียลไทม์ดูนะครับตอนนี้ก็ทำการกดเชื่อมต่อแล้วนะครับก็ค่าก็แสดงผลแล้วนะครับซึ่งเราทำการเปลี่ยนค่าได้นะครับซึ่งค่าที่แสดงผลก็จะมีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
เนื่องจากว่าตัวซิมูเลเตอร์เขาจะแสดงค่าที่เป็น PID ค่อนข้างเยอะนะครับเกือบทั้งหมดที่มีเลยนะครับแต่เวลาเราเชื่อมต่อกับตัวรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่ใช้โปรโตคอล OBD2 ค่าพารามิเตอร์ที่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของข้อมูลเรียลไทม์จะมีเฉพาะแค่ในรถคันนั้นๆมีนะครับหรือเขาแสดงผลนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูค่าหลักๆนะครับเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วรถอย่างนี้นะครับหากเราทำการลองปรับเปลี่ยนค่านะครับตัวนี้ผมทำการหมุนเพื่อทำการปรับเปลี่ยนค่าของรอบเครื่องยนต์นะครับก็จะเห็นนะครับว่าค่าในช่องนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับนี่นะครับก็เป็นการปรับเปลี่ยนค่าแบบเรียลไทม์นะครับค่าของความเร็วรถก็เหมือนกันนะครับก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับนี่นะครับลองกันให้เห็นอีกมุมนะครับในส่วนของข้อมูลเรียลไทม์นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มทำการเริ่มสั่งงานนะครับก็ลองเริ่มเชื่อมต่อดูนะครับตอนนี้ก็ค่าข้อมูลโชว์ให้เห็นแล้วนะครับก็จะมีในส่วนของรายละเอียดของ Data ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวโปรโตคอลที่เชื่อมต่อตอนนี้นะครับเช่นตอนนี้เป็น ISO 1576 15765-4 CAN 11/500นะครับแล้วเราก็สามารถเลื่อนดูค่าพารามิเตอร์อื่นๆได้นะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าตัวเครื่องซิมูเลเตอร์เขาจะแสดงค่า PID ค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อให้ตัวบอร์ดทดสอบเราสามารถทำการแสดงรายละเอียดได้มากๆนะครับเป็นเหมาะสำหรับในการพัฒนาตัวบอร์ดอ่านค่า OBD2 นะครับซึ่งพารามิเตอร์เหล่านี้เวลาเราไปเชื่อมต่อกับตัว ECU ของรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์เขาก็จะมีเท่าที่รถรุ่นนั้นแสดงผลนะครับไม่ได้เยอะเหมือนเราเชื่อมต่อกับตัวซิมูเลเตอร์แบบนี้นะครับอย่างในหน้านี้นะครับเบื้องต้นอย่างเช่นค่า 0C นะครับรอบเครื่องยนต์ซึ่งตอนนี้แสดงผลอยู่ที่ประมาณ 5,120 นะครับเราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับค่าของรอบเครื่องยนต์นะครับค่าของความเร็วรถนะครับที่ 149เราก็สามารถทำการปรับเปลี่ยนค่าได้นะครับในโหมดของ Error Code เราก็สามารถตรวจเช็คได้นะครับในนี้การอ่านค่ารอบนี้เราจะไม่เจอรหัสผิดปกติเลยนะครับใน3กลุ่มหลักๆนะครับคือโหมด 03 07 แล้วก็ 0A นะครับอันนี้ผมทำการลองปรับเปลี่ยนค่านะครับให้ทั้ง3โหมดมีค่าละ1รหัสนะครับเดี๋ยวเราทำการอ่านค่าอีกครั้งนะครับอันนี้เราก็จะเจอทั้ง3โหมด1ค่าคือ1รหัสผิดปกติตามที่เครื่องซิมูเลเตอร์ทำการสร้างไว้เลยนะครับ
ทดลองเพิ่มโหมด 03 เป็น 2 ค่านะครับ3 ค่าเลยครับนี่นะครับก็ในโหมด 03 ก็จะแสดงค่า Error Code หรือรหัสผิดปกติ 3 ค่านะครับก็จะมี B1 CB1 อย่างนี้เป็นต้นนะครับหากเราทำการดูที่ตัวเครื่องซิมูเลเตอร์นะครับในบรรทัดบนนะครับก็จะเห็น B1 CB1 เช่นกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับตอนนี้เราจะทำการทดสอบกับเครื่องซิมูเลเตอร์อีกเครื่องหนึ่งนะครับคือเครื่องนี้นะครับสำหรับตัวเครื่องนี้ก็เป็นเครื่องซิมูเลเตอร์ที่สามารถจำลองโปรโตคอล ODP2 ได้เหมือนกับอีกเครื่องหนึ่งนะครับที่เราทำการทดสอบไปนะครับเขาจะมีวอลลุ่มในการปรับค่าต่างๆนะครับอยู่6ค่านะครับเราสามารถทำการหมุนปรับค่าได้นะครับจะมีดิฟสวิตช์นะครับสำหรับเปลี่ยนโปรโตคอลนะครับในการสื่อสารนะครับแล้วก็มีฟอลสวิตช์นะครับในการสร้างรหัสผิดปกตินะครับแล้วก็มีพอร์ตสำหรับเชื่อมต่อเป็นหัว ODP2 นะครับทดลองเปิดเครื่องนะครับเขาก็จะแสดงผลค่าต่างๆขึ้นบนที่จอนะครับจอจะเป็นจอกราฟิกนะครับแต่ไม่ใช่จอสีนะครับเราสามารถหมุนปรับเปลี่ยนค่าต่างๆได้นะครับเดี๋ยวลองต่อบอร์ดทดลอง ODP2 เรากับเครื่องซิมูเลเตอร์เครื่องนี้ดูนะครับตอนนี้เราก็ทำการเชื่อมต่อตัวบอร์ดทดลอง ODP2 นะครับกับตัวบอร์ดซิมูเลเตอร์แล้วนะครับเดี๋ยวลองจ่ายไฟดูนะครับก็จะเห็นว่าไฟติดแล้วนะครับทดลองเข้าเมนูแรกเลยนะครับทำการเชื่อมต่อเลยนะครับก็ทำการแสดงผลข้อมูลแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองดูค่าข้อมูลกันนะครับว่าซึ่งก็หลักๆในส่วนของ Parameter Real Time นะครับก็จะแสดงค่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนื่องจากตัวบอร์ดซิมูเลเตอร์จะให้ค่า PID ที่ค่อนข้างเยอะนะครับในการแสดงพารามิเตอร์ในแต่ละหัวข้อนะครับในหน้านี้อย่างเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วรถองศาจุดระเบิดก็แสดงผลครบนะครับก็มีอยู่หลายหน้าเลยนะครับในค่าที่แสดงผลบนบอร์ดทดสอบ ODP2 ก็ทำการแสดงค่าตามที่ตัวซิมูเลเตอร์ปรับค่านะครับในส่วนของ MAF ก็ปรับค่าได้นะครับแล้วก็ค่าแรงดันแมปนะครับแรงดันอากาศเข้าก็ปรับค่าได้นะครับในส่วนของความเร็วรถหรือว่าสปีดก็สามารถทำการปรับค่าได้นะครับก็แสดงผลครบเลยนะครับลองย้อนกลับไปดูในส่วนของรหัสผิดปกตินะครับ Error Code ในส่วนนี้ตัวเครื่องมีการสร้างไว้1รหัสนะครับก็คือในโหมด 03 P0 P1012 นะครับลองยกเลิกการสร้างรหัสผิดปกตินะครับก็จะเห็นว่าตัวเครื่องอ่านค่า ODP2 ของเราก็ไม่พบรหัสผิดปกตินะครับเมื่อเครื่องซิมูเลเตอร์ทำการกด
ยกเลิกการสร้างรหัสผิดปกตินะครับอันนี้ก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นนะครับกับอีกเครื่องหนึ่งนะครับซึ่งก็ให้ผลที่คล้ายกันกับอีกเครื่องหนึ่งนะครับก็คือเราสามารถทำการเชื่อมต่อเขาได้นะครับเดี๋ยวลองทำการติดตั้งกับรถคันนี้ดูนะครับตอนนี้เชื่อมต่อเข้ากับจุดต่อ ODB2 ของรถคันนี้แล้วนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถดูนะครับแล้วก็ในหัวข้อแรกเลยนะครับอ่านเข้าข้อมูลพารามิเตอร์เรียลไทม์นะครับตอนนี้กดให้ทำงานเชื่อมต่อแล้วนะครับระบบแสดงผลภาพมาแล้วนะครับก็จะเป็นค่าข้อมูลเรียลไทม์นะครับของรถคันนี้นะครับซึ่งเราสามารถกดเข้าไปดูในหน้าอื่นได้นะครับมีอยู่น่าจะประมาณ7หน้าเลยนะครับซึ่งก็แสดงผลจากหน้าที่2นะครับก็จะแสดงผลทั้งรอบเครื่องยนต์ความเร็วรถองศาจุดระเบิดอุณหภูมิอากาศเข้าการไหลของมวลอากาศแล้วก็ตำแหน่งลิ้นเร่งนะครับซึ่งค่าข้อมูลทั้งหมดก็เป็นค่าเรียลไทม์นะครับตอนนี้รอบเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณ970รอบหรือ950ถึง970รอบนะครับองศาจุดระเบิดก็อยู่ประมาณ7องศานะครับอุณหภูมิอากาศก็ประมาณ35องศาตำแหน่งลิ้นเร่งก็ประมาณ 14.9 องศาซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นค่าเรียลไทม์ที่สัมพันธ์กับหน้าปัดนะครับหน้าปัดก็ทำการแสดงผลสัมพันธ์กันนะครับผมลองเหยียบคันเร่งดูนะครับรอบเครื่องที่หน้าปัดก็จะตวัดขึ้นนะครับแล้วก็ค่าใน ODB2 สแกนเนอร์ของเรานะครับก็จะขึ้นเหมือนกันนะครับคือตัวอ่านค่า ODB2 ของเรานะครับค่าก็ขยับขึ้นตามที่เราทำการเร่งเครื่องยนต์นะครับจริงๆพารามิเตอร์ทั้งหมดนะครับเราสามารถนำพารามิเตอร์ที่แสดงผลทั้งหมดเนี่ยนำจับมารวมกลุ่มกันได้นะครับคือแสดงผลเฉพาะค่าที่เราต้องการตรวจสอบหรือต้องการรับรู้นะครับเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วรถอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นแรงดันแบตเตอรี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สามารถนำเอาค่าที่กล่าวเมื่อกี้นะครับมาทำการแสดงผลให้อยู่ในหน้าเดียวได้นะครับคืออยู่ในจอแสดงผลหน้าเดียวไม่ต้องกดเลื่อนหน้านะครับอันนี้ก็คือเป็นการแสดงผลทั้งหมดนะครับให้ดูโดยภาพรวมนะครับแต่จริงๆตัววัดค่าหรือตัวอ่านค่า ODB2 ในท้องตลาดก็จะมีอยู่หลายรูปแบบนะครับคือสามารถหาซื้อมาติดตั้งกับรถยนต์ของท่านได้เลยนะครับแต่ตัวนี้คือผมทดลองทำดูนะครับโดยการใช้ชิป ELM327 มาต่อร่วมนะครับเพื่อทำการทดลองอ่านค่าซึ่งก็ทำงานได้นะครับในระดับหนึ่งซึ่งก็อยู่ที่ตัวเรานะครับว่าจะประยุกต์เขาไปในรูปแบบอื่นอีกไหมเช่นทำเป็นเกจแสดงผลทำเป็นบาร์กราฟหรือนำไปใช้ในด้านอื่นนะครับทำเป็น Data Log อย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือแนวทางในการประยุกต์ใช้งานแต่เบื้องต้นคือเราแสดงให้เห็นถึงการทำงานก่อนนะครับ
อันนี้เราดูค่าพารามิเตอร์กันอีกรอบนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าแรกนะครับที่ทำการอ่านค่าขึ้นมาได้นะครับอันนี้คือหน้าที่2นะครับจะมีรอบเครื่องยนต์หรือลิ้นเร่งนะครับลองกดคันเร่งดูก็มีค่าเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือหน้าที่3นะครับอันนี้หน้าที่4หน้าที่5หน้าที่6หน้าที่7มีอยู่ประมาณเกือบ7หน้านะครับที่ทำการอ่านค่าขึ้นมาได้นี่ก็อยู่กับย้อนกลับไปหน้าแรกสุดนะครับซึ่งค่าต่างๆเหล่านี้นะครับหากนำเอาไปรวมกับค่าของอุณหภูมิหม้อน้ำค่าของแรงดันแบตเตอรี่ก็สามารถประกอบเป็นหน้าแสดงผลที่เอาไว้เตือนเป็นข้อมูลให้กับผู้ขับขี่นะครับได้ทราบถึงสภาวะของรถในขณะนั้นๆได้นะครับเช่นการเช็คอุณหภูมิหม้อน้ำว่าอยู่ในขั้นที่สูงเกินไปหรือเปล่าประมาณนี้นะครับเป็นการแจ้งเตือนก่อนที่ระบบของตัวรถจะแจ้งเตือนอีกทีหนึ่งนะครับเราสามารถนำไปทำเป็นโปรแกรมประยุกต์แจ้งเตือนให้ไวขึ้นหรือนำไปทำเป็นลูกเล่นอื่นๆได้นะครับเพราะเราสามารถสื่อสารกับ ECU ของรถแล้วก็ดึงข้อมูลขึ้นมาได้นะครับจริงๆเราสามารถเทสในรูปแบบอื่นได้อีกนะครับคือการอ่านค่ารหัสผิดปกตินะครับซึ่งก็รถคันนี้ก็คือมีอยู่2หมวดนะครับก็คือหมวด03กับ07ก็ไม่พบรหัสผิดปกตินะครับอันนี้ก็คือแนวทางในการ DIY ใน EP นี้นะครับสำหรับ EP หน้าจะเป็นเรื่องไหนนั้นฝากคอยรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้หากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับขอบคุณครับ